อยู่กับ Digital Break Time Podcast ถึงแม้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง AI มาหลายรอบแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องของ AI เนี่ยมันก็ยังมีแง่มุมให้อยากมานำเสนอให้กับคนที่ฟังอีกไม่น้อยเลยทีเดียวครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเราทำงานในสายคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่า AI มันเก่งขึ้นเร็วมากจากที่แบบเราคุยกันไปใน EP ก่อนๆเนี่ยมันอาจจะมีความแบบขัดหูขัดตาบ้างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งมากคิดไอเดียก็ได้สรุปข้อมูลก็ได้จนเราก็ตั้งคำถามกันอีกแล้วว่าแล้วคนทำคอนเทนต์ยังจำเป็นไหมหรือสุดท้ายเนี่ย AI จะมาแทนที่เราได้ทั้งหมดซึ่งคำตอบผมก็ยังจะเป็นคำตอบเดิมอยู่ก็คือ AI อาจจะไม่ได้มาแทนแต่ว่าสิ่งที่มันต่างออกไปก็คือมันกำลังทำให้เราต้องยกระดับมาตรฐานในการทำคอนเทนต์ทั้งหมดจากเดิมที่แค่สร้างสรรค์ออกมาให้ได้ดีตอนนี้อาจจะต้องคิดเป็นวัดผลเป็นแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆให้มันเป็นมากขึ้นก็เลยนำมาสู่หัวข้อในวันนี้ครับก็คือ Content Marketing กับสกิลที่ต้องมีในยุคของ AI นั่นเองในมุมนึงเนี่ยผมมองว่า AI ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องงานที่ต้องใช้ความเร็วแล้วก็ปริมาณเช่นการเขียนบทความเบื้องต้นการสรุปข้อมูลจำนวนมากๆหรือว่าการช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์ตั้งต้นเนี่ยซึ่งการใช้ AI มันช่วยลดเวลาในการทำงานลงได้แบบมากๆเลยแต่จากการใช้ AI ร่วมกับการทำงานมาของผมเนี่ยแม้มันจะช่วยทำงานได้ในหลายๆส่วนเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดที่ผมเจออยู่ที่อาจจะยังไม่สามารถทดแทนเราได้ก็คือ1ความเข้าใจในบริบทธุรกิจบางอย่างลึกซึ้งนะเพราะว่ามันมีหน้างานที่แบบ AI อาจจะไม่เข้าใจในจุดนี้อะไรเงี้ยอย่างที่2ก็คือมุมมองในเชิงกลยุทธ์ในการวางแผนคอนเทนต์ครับบางที AI เนี่ยมันอาจจะมีความแบบ hallucinate บางอย่างได้ทำให้รู้สึกว่าเราคุยงานหรือทำงานกับมันได้แบบไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ครับอย่างที่3ก็คือการตัดสินใจที่มันต้องอ้างอิงจากสถานการณ์จริงครับสถานการณ์จริงที่ว่านี้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ความรู้สึกต่างๆเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ย AI อาจจะตีความออกมายังได้ไม่ตรงใจเท่าไหร่โดยสรุปก็คือ AI เนี่ยมันอาจจะสร้างคอนเทนต์ได้ดีในเชิงฟอร์แมตในเชิงรูปแบบนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรเหมาะกับธุรกิจหรือกับแบรนด์จริงๆเท่าไหร่ผมก็เลยมองว่าบทบาทของคนทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยมันก็จะไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่มันแค่เปลี่ยนไปสู่การที่ต้องใช้ทักษะใช้บางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนั่นเองครับและบางอย่างหรือบางทักษะที่ผมพูดถึงก็คือหัวข้อหลักของเราในวันนี้นั่นแหละโอเคมาเริ่มกันเลยว่าสกิลอะไรที่เราจะต้องพัฒนาหรือต้องมีบ้างในยุคของ AI แบบนี้นะครับอย่างแรกก็คือการคิดแบบเชิงกลยุทธ์ครับนอกจากทำคอนเทนต์ออกมาแล้วเนี่ยครับต้องตอบได้ด้วยว่าทำไปเพื่ออะไรอยู่ในขั้นไหนของฟันเนลต่างๆของมาร์เก็ตติ้งหรือว่ามีออบเจกตีฟเป็นยังไงโดยรวมมันคือการคิดแบบมีกลยุทธ์มากขึ้นมากกว่าการสร้างสรรค์อย่างเดียวเนาะอย่างที่2ก็คือการเข้าใจในลูกค้าครับ AI เนี่ยอาจจะเข้าใจข้อมูลทั่วไปแต่ว่าอินไซต์ของคนหรือคนที่เราคุยด้วยบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เราเองนี่แหละในการทำความเข้าใจเนาะอย่างเช่นลูกค้าเจอปัญหาอะไรลูกค้ากังวลเรื่องอะไรหรือว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเนี่ยเราก็จะทำคอนเทนต์ออกมาได้แบบตรงความต้องการมากขึ้นและ AI อาจจะยังไม่เข้าใจในจุดนี้อย่างที่3ก็คือเรื่องของสกิล storytelling แล้วก็การสื่อสารครับ communication เป็นสกิลที่จริงๆแล้วทุกคนก็ต้องมีเนี่ยถ้าเกิดทำงานสายคอนเทนต์น่ะเพราะว่าข้อมูลดีอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องเล่าให้มันดีด้วยเล่าให้คนเข้าใจมีจังหวะมีไดนามิกที่มันดีซึ่งถามว่า AI ทำได้ไหมทำได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ทำให้เราอินเท่ากับคนทำออกมาเองอะครับสกิลที่4ก็คือเรื่องของการทำ Data การทำ performance analysis ครับสกิลที่สำคัญมากๆในยุคนี้ก็คือเรื่องของการใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์เนาะ เมื่อก่อนเราอาจจะดูแบบดูยอดวิวดูสแตทเบื้องต้นทั่วไปอะไรเงี้ยครับเราอาจจะต้องพัฒนาในจุดเนี้ยให้มากขึ้นดูในจุดอื่นให้มากขึ้นเช่นมีคนคลิกไหมมีคนสนใจจริงไหมขายได้ไหมอะไรเงี้ยครับลองมองเมทริกอื่นๆให้มากขึ้นหรือว่าทำความเข้าใจกับข้อมูลให้มันมากขึ้นรวมถึงข้อมูลที่มันอยู่นอกเหนือจากรีพอร์ตด้วยนะครับอย่างเช่นสถานการณ์บ้านเมืองช่วงเวลาเทศกาลหรือว่าเศรษฐกิจต่างๆสกิลอย่างที่5ก็คือ AI สกิลครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนแบบ anti AI ทำตัวเองให้เก่งกว่า AI นะเพราะว่า AI ก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆอย่ามองมันเป็นสิ่งที่เข้ามาแทนที่เรานะครับแต่
แต่ให้มองมันว่ามันเป็นผู้ช่วยที่เก่งมากๆให้เราฝึกใช้พวก AI tool ต่างๆให้เก่งมากขึ้นเพื่อให้มันสามารถทำงานทดแทนเราได้แล้วก็เราเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสกับสกิลต่างๆที่ผมพูดมาเช่นการคิดการวางกลยุทธ์การวัดผลเนี่ยให้มากขึ้นงานที่เราทำออกมามันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าเป็นสกิลที่ผมคิดว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาตัวเองหรือว่าเรียนรู้ให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะได้ปรับตัวเข้าสู่ยุคของการทำงานร่วมกับ AI ได้ดีขึ้นแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าก็ยังมีคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ AI แทนเราไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่พอเห็นความเก่งของมันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่บอกตอนต้นเนี่ยแล้วในอนาคตล่ะอีก5ปีอีก10ปีเนี่ยมันจะมาทดแทนเราได้แบบหมดจดไหมเพราะว่าหลายๆอาชีพก็ต้องบอกตามตรงว่าสามารถโดน AI แทนที่ได้แบบ 100% ได้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมก็ยังมองว่าคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยไม่หายไปไหนแล้วก็คนทำงานเนี่ยก็ไม่หายไปไหนหรอกครับแต่อนาคตอีก5ปี10ปีผมมองว่ามันจะยากขึ้นกว่านี้อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งมันทำยากขึ้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่ายิ่งเราเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นมาตรฐานของการทำงานมันจะสูงขึ้นมากๆจากเดิมที่เราทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยในอนาคตเราอาจจะต้องทำได้มากกว่าที่เคยทำขึ้นไปอีกครับและอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วแหละและในอนาคตมันน่าจะชัดเจนมากขึ้นอีกก็คือมันจะมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือคอนเทนต์ทั่วไปที่ AI ทำแล้วก็คอนเทนต์เชิงลึกหรือว่าคอนเทนต์ที่ใช้คนทำนั่นเองครับและผมคิดว่าคนที่จะอยู่รอดในยุคของ AI ในอนาคตต่อไปก็คือคนที่ทำแบบที่2ได้ก็คือคอนเทนต์ที่มันเชิงลึกมากๆแล้วก็ยังสามารถทำคอนเทนต์หรือ generate คอนเทนต์จาก AI ได้ด้วยเหมือนกันครับซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสรุปเลย AI ไม่ได้ทำให้สายคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งหายไปแต่มันทำให้เราต้องเรียนรู้มากขึ้นและในอนาคตมันอาจจะทำให้มาตรฐานการทำงานเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกเนาะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่ามีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ AI ในสายงานของเราเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะสวัสดีครับ